เมืองริมชายฝั่งของจีนที่อยู่ใกล้เกาหลีใต้มากที่สุดจากตรงนี้ครับคุณสามารถแค่นั่งเรือข้ามไปเกาหลีใต้ได้เลยนะแต่ถึงจะไม่ได้ข้ามไปก็ตามเมืองนี้ก็มีอีกหลายสถานที่ที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่เกาหลีใต้เลยโอ้ที่จริงถ้าเอาแค่ไปสวยมากนะฮะและที่พิเศษกว่านั้นครับไม่ว่าเราจะไปเที่ยวตรงไหนของเมืองเราจะเห็นวิวทะเลแบบเต็มอิ่มสุดๆเริ่มตั้งแต่ชายหาดที่มีเรือร้างเกยตื้นอยู่จนหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้มีถนนริมทะเลครับที่เต็มไปด้วยสีสันส่วนริมชายฝั่งที่ถ่ายรูปสวยคนมาเยอะนะคนมาเที่ยวเยอะนะแล้วพวกก็จะเห็นว่ามีคาเฟ่น่ารักครับอยู่ริมทะเลเต็มไปหมดเลยฮะหรือแม้แต่สวนศิลปะที่ดูเหมือนอยู่ในหมู่บ้านนิทานจริงๆและทั้งหมดนี้ครับรวมอยู่ในที่เดียวเมืองชายฝั่งที่มีชื่อว่าหวยไห่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองจีนนะฮะเมืองชิงเต่าเดี๋ยวเราไปอีกเมืองนึงถ้าเกิดว่าคนมาเที่ยวชิงเต่าเนี่ยก็อาจจะไปเที่ยวเมืองนี้ด้วยครับนั่นคือเมืองหวยไห่หวยไห่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ที่เขาเรียกได้ว่าน่าจะอยู่ใกล้กับประเทศเกาหลีใต้ที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีไว้บางอย่างที่มันมีความคล้ายๆอยู่เวลาเห็นจากรูปใช่ไหมแต่ประเด็นคือวันนี้ฝนตกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไว้ไหนนะฮะอาจจะไว้ก่อนนะขึ้นรถไฟครับรอบ9 โมงนั่งจากที่ชิงเต่าไปประมาณ2 ชั่วโมงได้นะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังจะเปิดแถวแล้วเดี๋ยวเราไปรอกันไปบนรถไฟแล้วครับวิทย์เลขาเอื้องและคาเมล่ากาเฟอร์สโรเฮฟไรพร้อมกับวัยเย็นใจและเอิร์ธอาร์ตเราไปเช้าเย็นกลับนะครับก็คือเรานอนที่ชิงเต่าคือผมรู้สึกว่าการย้ายกระเป๋าไปด้วยแล้วต้องไปเช็คอินโรงแรมมันใช้ energy เยอะเพราะฉะนั้นการนอนที่เดียวแล้วไปวันเดย์ทริปมันจะดูง่ายกว่ายกเว้นเราโรดทริปนะถ้าขับรถโอเคหน่อยและใน EP นี้นะครับเราจะเดินทางไปยังเมืองหนึ่งของจีนที่มีชื่อว่าหวยไห่ครับบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างนะครับแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะว่าที่นี่มันคืออะไรอย่างไรนะแต่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรู้จักเมืองนี้กันมากขึ้นนะครับแต่บอกก่อนเลยว่าก่อนเดินทางเสมอเลยนะครับประกันการเดินทางสำคัญมากนะครับจะไปเที่ยวทั้งทีครับก็ต้องให้พี่ชับดูแลเลยครับและใกล้ๆจะสิ้นปีแบบนี้ครับทางชับเลยมีแคมเปญใหม่ที่เรียกได้ว่าแรงที่สุดของปีนี้เลยครับกับชับ Travel Buddy ความคุ้มครองที่ใช่กับโปรที่คุณชอบตอนแรกครับแค่กรอกโค้ด GWG18 รับทันทีส่วนลด 18% สำหรับแผนประกันการเดินทางต่างประเทศครับตอนที่2ครับชำระเบี้ยประกันตั้งแต่500 บาทขึ้นไปรับ e-voucher จากพาร์ทเนอร์ต่างๆมากมายสูงสุดถึง700 บาทโดยที่คุณสามารถเลือก e-voucher ของแบรนด์ที่คุณชอบเองได้เลยนะจะชอบเที่ยวชอบช็อปชอบกินหรือว่าไลฟ์สไตล์แบบไหนก็มีให้เลือกแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าลืมกรอกโค้ด GWG18 ตอนซื้อประกันการเดินทางกันด้วยนะครับหลับไป1 ตื่นนะฮะแล้วคืนที่หวยไห่เราไปลงที่หวยไห่เป่ยนะตอนนี้ฝนตกปล่อยๆไม่ได้หนักมากแต่ว่าอากาศค่อนข้างเย็นนะฮะแล้วคนลงที่เมืองนี้เยอะมากเวลามาถึงนะฮะเราก็มารอเรียกรถนะฮะแล้วรถก็จะเป็นระบบนี้เนี่ยมีจอเห็นปะก็คือถ้ารถเรามาถึงอ่ะมันจะสแกนทะเบียนรถแล้วก็คอยบอกว่าให้เราออกไปเมื่อไหร่ซึ่งอันนี้สะดวกมากเลยนะครับแบบทำให้คนมารอไม่ต้องไปชะเง้อหาอะไรเงี้ยหวยไห่เนี่ยนะครับเป็นเมืองที่อยู่ในมณฑลซานตงนะครับซึ่งอยู่ทางปลายสุดของคาบสมุทรเลยนะทำให้ที่นี่ครับเป็นเมืองชายฝั่งที่ถูกล้อมรอบไปด้วยวิวทะเลในอดีตเนี่ยนะครับหวยไห่มีชื่อเต็มๆนะครับว่าเวยไห่เว่ยซึ่งหมายถึงป้อมปราการป้องกันทางทะเลซึ่งชื่อเนี่ยนะครับก็บอกชัดเลยนะครับว่าเมืองนี้มีความสำคัญในด้านการป้องกันชายฝั่งอย่างแน่นอนย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับที่นี่เคยเป็นฐานทัพเรือเอาไว้ต่อต้านโจรสลัดญี่ปุ่นพอมาถึงในสมัยของราชวงศ์ชิงนะครับหวยไห่เนี่ยถูกใช้เป็นฐานทัพของกองทัพเป่ยหยางซึ่งก็ถือว่าเป็นกองทัพเรือสมัยใหม่กองแรกของจีนเลยนะและในช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่1นะครับก็มีการสู้รบครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่นี่ที่เรารู้จักกันในชื่อยุทธการเวยไห่เว่ยหลังจากนั้นนะครับในปี 1898 เนี่ยอังกฤษก็ได้เข้ามาเช่าหวยไห่จากจีนเพื่อมาสร้างฐานทัพเรือบริเวณชายฝั่งเกาะหลิวกงนั่นเองนะต่อมาในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่2นะครับญี่ปุ่นก็สามารถยึดเวยไห่เว่ยเป็นฐานทัพได้สำเร็จฮะจนกระทั่งสงครามสิ้นสุดลงเมืองนี้ก็กลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของจีนอีกครั้งหนึ่งและถูกเปลี่ยนชื่อให้สั้นลงเหลือแค่หวยไห่ซึ่งก็เป็นชื่อที่ใช้มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะทุกวันนี้นะครับหวยไห่
ห่ยังคงเป็นเมืองท่าสำคัญและเริ่มมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆจุดที่น่าสนใจอย่างเลยก็คือถ้าวัดระยะทางทะเลนะครับหวยไห่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองจีนที่อยู่ใกล้เกาหลีใต้ที่สุดเลยนะสามารถนั่งเรือเฟอร์รี่นะครับจากหวยไห่ไปเกาหลีใต้ได้โดยตรงนะครับใช้เวลาประมาณ 13-15 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะแต่ถ้าวัดทางบกเนี่ยนะครับเมืองจีนที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือเมืองตันตงครับในมณฑลเหลียวหนิงแทนนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเมืองชายฝั่งแห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างถึงแล้วนะครับตอนนี้อยู่ Torch Number 8นะฮะเป็นแบบว่าริมหาดจริงๆมัน ไว้ดีมากเลยนะมันเหมือนแบบอยู่สักที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะฮะแล้วก็เราจะเห็นว่ารถหรูจอดเยอะมากเนี่ยไล่ตั้งแต่โรลส์รอยซ์นะครับมีแลมโบกินี อะไรครับเนี่ยก็คืออันนี้คือเอามาจอดไว้ก่อนแล้วก็จริงๆเขาน่าจะปกติน่าจะเดินเล่นนั่งกันริมชายหาดแต่เนื่องจากฝนตกนะฮะ ก็เลยเป็นบรรยากาศนี้แทนตรงนี้ครับเป็นถนนที่กำลังฮิตมากในหวยไห่นะครับมีชื่อว่าถนนหัวจื้อบาจุดเด่นของที่นี่เลยครับคือเป็นถนนที่เป็นทางตรงยาวไปจนถึงทะเลนะพอมองจากมุมนี้นะครับจะเห็นว่าทะเลมันอยู่ตรงปลายถนนพอดีบรรยากาศเนี่ยก็จะคล้ายๆกับถนนดังที่คามาคุระประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยมันเป็นถนนธรรมดาเนี่ยแหละจนมีคนถ่ายรูปและโพสต์ลงโซเชียลของจีนครับมันก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมาพอคนเห็นเนี่ยเป็นไงฮะก็แห่กันมาถ่ายรูปเช็คอินเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตของหวยไห่กันไปแล้วนะสองข้างทางของถนนเนี่ยนะครับก็จะเต็มไปด้วยร้านคาเฟ่ร้านค้าต่างๆอาคารส่วนใหญ่เนี่ยจะทาสีสดๆนะครับสไตล์ริมทะเลเลยทำให้เรานะครับเห็นเลยว่าทั้งถนนเนี่ยมีชีวิตชีวามากและเราสามารถเดินเที่ยวเล่นที่ชายหาดต่อได้ด้วยนะครับแล้วคุณก็จะเห็นว่ามีคาเฟ่น่ารักครับอยู่ริมทะเลเต็มไปหมดเลยฮะมีอารมณ์แบบไว้แบบคล้ายๆปูซานอะไรอย่างงี้ปะคนมาเยอะนะคนมาเที่ยวเยอะนะแต่ว่าแค่ตอนนี้ฝนตกเท่านั้นเองฮะคนเดินไปริมหาดนะฮะแล้วก็นั่งกินข้าวริมทะเลกันโอ้มีร้านอาหารแบบทาโกยากิอย่างเงี้ยเหรอญี่ปุ่นของกินนะฮะเนี่ยผมเจอคนไทยฮะสวัสดีครับพี่คนไทยปะนี่ฮะ แล้วแต่พี่ก็ต้องขึ้นไปถ่ายวนลงมาโอเคคือเขาอ่ะมีความคล้ายไอ้คามาคุระเพราะว่ามันแบบมีเสารถไฟที่มันมีรถไฟอ่ะมีเสากั้นแบบรถอ๋อตั้งใจทำให้เหมือนป่ะเนี่ยเหมือนไอ้ตรงจุดถ่ายรูปสแลมดังใช่ไหมแต่มันจะกั้นทำไมเนาะตรงนี้มันเป็นถนนที่ไม่ได้ให้รถทั่วไปขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเดินมาถ่ายรูปได้แต่ตอนนี้ถ่ายเหมือนไม่น่าจะสวยนะเพราะมีแต่คนถือร่มแต่คาเฟ่เยอะอยู่ตอนนี้อยู่ด้านบนแล้วนะฮะคือเอาจริงถ้ามีแดดนี่น่าจะสวยเลยอะตอนนี้มี2อย่างที่คิดว่าไม่ได้คือ1คนเยอะพร้อมถือร่ม2คือฝนตกนะฮะโอเคฮะตอนนี้คือตรงเนี้ยแถวเนี้ยจะมีคาเฟ่เยอะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าที่เที่ยวจริงๆของหวยไห่เนี่ยมันจะต้องนั่งรถออกไปนอกเมืองนิดนึงนะประมาณถ้าเป็นรถบัสนี่เขาบอกว่าประมาณ2 ชั่วโมงเลยนะไกลอยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูว่ามันไปยังไงได้อีกเดินทะลุมาข้างหลังนะฮะก็จะมีร้านอีกนี่มีร้านชื่อ Brook King น่ารักมีแต่ร้านแบบน่ารักนะฮะแบบเข้าใจแบบการแบบขยันตกแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่งรถมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับมาถึงเป็นเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นอาร์ตพาร์คนะฮะไม่มีคนเลยคือไม่รู้ว่าเพราะมันไกลหรือว่ายังไงคือถ้านั่งรถบัสอะจริงๆต้องบอกว่า2 ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราอะแบบมีเวลาน้อยแล้วเลยเรียกตีมาซึ่งตีนั่งมาประมาณ100 หยวนนะครับก็ตีว่าเงิน500 บาทนะครับนั่งมาเป็นชั่วโมงกว่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบบ้านริมทะเลแต่ว่าฝนตกแค่นั้นเองแต่คือน่ารักนะตอนนี้ดูแบบคือเขามีโรงแรมนะครับเป็นอาร์ตโฮเทลมีเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ค่าเข้าคนละ40 หยวนนะฮะจ่ายข้างหน้าเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปข้างในกันนี่ฮะเป็นน่าจะเป็นซากเรือจริงนะครับผุพังไปตามกาลเวลาเนาะเหมือนบนนี้ก็เป็นโรงแรมนะครับแล้วก็
เขาเขียนว่าเป็นอาร์ตพาร์คแต่ว่าตอนที่ผมเดินมาก็ข้างบนน่าจะเป็นอาร์ตพาร์คจริงๆก็ได้แต่ยังไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนเนี่ยประเด็นคือเขาขับรถเข้ามากันได้แต่ผมอะเดินเจอแล้วนี่มีบ้านน่ารักมากทำไมไม่มีแดดนะไม่มีคนเลยดีใจจังถึงจะบอกว่าฝนจะตกก็เถอะเรามาถึงแล้วนะครับนี่คือสวนศิลปะจินซือวานนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสวนศิลปะร่วมสมัยริมชายฝั่งนะซึ่งมีพื้นที่กว้างมากนะครับและถูกแบ่งออกเป็นโซนหลายๆโซนมีทั้งโซนประติมากรรมกลางแจ้งแกลเลอรี่รวมไปถึงที่พักด้วยนะโดยหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่ครับคือซีวีดเฮาส์นั่นเองนะครับเป็นบ้านหลังเล็กๆที่ตั้งอยู่บนหน้าผาหลังคาเนี่ยถูกปกคลุมด้วยหญ้าทะเลนะครับดูแล้วกับคล้ายบ้านขนมปังอะไรแบบนี้นะซึ่งเขาตั้งใจดีไซน์ให้เป็นอาร์ตโฮเทลนะฮะพอยิ่งรวมเข้ากับวิวธรรมชาติบรรยากาศรอบๆทะเลหน้าผาความเงียบสงบทำให้ที่นี่เนี่ยดูเหมือนกับหมู่บ้านในนิยายที่มีชีวิตอยู่จริงๆเลยก็คือเห็นคนจีนเขาก็แวะมาแบบว่าแค่ขับรถมาจอดใช่ไหมแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปฮะมันก็เป็นอาร์ตพาร์คครับเล็กๆนะจริงๆจุดนี้จะแวะมาหรือไม่แวะมาก็ได้แต่ผมว่าถ้าแดดออกมันน่าจะสวยนะแต่มันยังดูไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเยอะแล้วก็ไอ้บ้านหลังๆที่เราถ่ายเนี่ยมันน่าจะเป็นที่พักนะดูจากลักษณะแล้วมันเป็นห้องมีคีย์การ์ดนะครับดูจากแมปเมื่อกี้ฮะมันก็เป็นเหมือนปาร์คนะครับถ้าแดดออกนี่น่าจะสวยแหละเพราะยงหญ้าอะไรก็มีแล้วก็มีอาร์ตแกลเลอรี่ข้างบนนะฮะเนี่ยมีงานศิลปะมีอะไรต่างๆแต่ว่าประเด็นเลยคือตอนนี้ฝนตกมันจนมันไม่เห็นอะไรเลยอะผมก็ยังถามตัวเองตลอดนะว่าฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะไปเป็นจุดแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับคือมันมีซากเรือนะครับซากเรือที่แบบอยู่ตรงทะเลเลยแล้วคนก็ไปถ่ายรูปกันใช่ไหมแต่ว่าก็ออกมาไกลเหมือนกันนะแต่จากตรงนี้ไปไม่ไกลแล้วน่าจะ10 นาทีได้นะเราไปตรงนั้นดีกว่าเพราะจะไปหาอะไรกินด้วยถึงแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เรียกได้ว่าคนมาถ่ายรูปเพราะว่านี่ครับมีซากเรือเห็นไหมแบบแอ่งแมงอยู่กลางทะเลฮะแล้วก็คนก็แบบโอ้มาถ่ายรูปกันนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดโซนนี้คนไม่ค่อยเยอะมากนะแต่ว่ามีร้านอาหารหลายร้านอยู่พยายามดูอยู่ว่าอันไหนดูน่ากินอันนี้เป็นคาเฟ่นะฮะซึ่งก็ขายอะไรเบอร์เกอร์ไก่ทอดสเต็กนี่คือวิวจากตรงคาเฟ่ฮะแต่ตอนนี้ฝนตกเหมือนเดิมไม่มีทีท่าว่าจะเบาลงตอนนี้เรือก็เรือรางครับเหมือนเรืออับปางท่ามกลางพายุนะครับผมนี่ทุกคนยามเย็นนะโอ้โหนี่เห็นเรือแสงสวยภาพแบบวิ้งวับวิ้งวับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Blue Way Beach นะฮะเป็นชายหาดชื่อดังของหวยไห่นะที่นี่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนนะครับเพราะว่าจุดเด่นของตรงนี้เลยคือมีเรือร้างลำใหญ่นะครับเกยตื้นอยู่ริมชายฝั่งฮะเรือที่เห็นนะครับมีชื่อว่า Blue Way นั่นเองครับเป็นเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติปานามานะแต่แล้วทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะต้องย้อนกลับไปครับในปี 2022 ครับเรือลำนี้ประสบอุบัติเหตุจากพายุไต้ฝุ่นจนมาเกยตื้นตรงนี้นั่นเองนะแต่โชคดีมากนะครับที่ลูกเรือทั้งหมดเนี่ยได้รับการช่วยเหลือและปลอดภัยทั้งหมดนะแต่ด้วยขนาดของเรือที่มันแบบโอ้โหใหญ่มากขนาดนี้เนี่ยจะกู้ขึ้นมานี่มันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงใช่ไหมครับสุดท้ายเขาทำไงรู้ไหมฮะเขาเลือกปล่อยเรือลำนี้ไว้ตรงนี้เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เข้ามาเคลียร์พวกแบบเชื้อเพลิงอุปกรณ์ต่างๆออกจากเรือเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมครับเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานครับจากเรือร้างเนี่ยกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองไปซะอย่างนั้นครับนักท่องเที่ยวครับต่างพากันมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่กันและในปี 2024 ครับก็มีรายงานว่าจำนวนคนที่เดินทางมาชมเรือร้างลำนี้ครับทะลุ 8 ล้านคนเลยทีเดียวครับทุกคนสรุปไม่รู้จะถ่ายอะไรนะเพราะว่าเละเทะมากวันนี้ฝนตกหนาวด้วยรถมาแล้วไปงั้นเราจะกลับเข้าไปในเมืองนะครับนี่แหละมาเที่ยวมันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่แผนเนื้อต้องเป็นแบบนี้คือแบบไม่เป็นตามที่คิดเลยสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันก่อนตอนนี้ครับเราอยู่หวยไห่พาร์คนะครับ
นั่งรถกลับมาในเมืองแล้วครับอู้หูมืดตื้อๆและนี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ Happiness Gate ไม่ใช่ด้วยคนละบวยไห่เฟรมดิมั่วซั่วบวยไห่เฟรมนะนี่ก็เป็นรูปมือครับแล้วก็ส่องไปทะเลจริงๆแล้วนี่ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็ตรงนี้ก็น่าจะสวยมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราก็มาแบบให้รู้ว่ามีนะฮะในวันที่ครึ้มขนาดนี้เราก็มาให้ทุกคนรู้ว่ามันมีอะไรนะแต่ว่าสวยไหมให้ทุกคนมาแก้ตัวแทนผมแล้วกันโอเคตรงนี้ครับคือสวนหวยไห่นะครับหนึ่งในสวนสาธารณะริมทะเลที่ใหญ่ที่สุดในจีนเลยนะย้อนกลับไปในอดีตนะครับที่นี่เป็นแค่สวนเล็กๆฮะที่สร้างขึ้นในช่วงที่อังกฤษเนี่ยเข้ามาในเมืองนะแต่พอถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยครับสวนแห่งนี้ก็ถูกทิ้งระเบิดพังพินาศเสียหายไปเกือบหมดฮะหลังจบสงครามเนี่ยนะครับเมืองก็ค่อยๆฟื้นฟูพื้นที่ใช่ไหมจนกระทั่งสร้างสวนขึ้นมาใหม่และเปิดอย่างเป็นทางการในปี 2001 ฮะทุกวันนี้ครับสวนหวยไห่เนี่ยกลายเป็นจุดพักผ่อนแล้วก็ที่ถ่ายรูปยอดนิยมนะเพราะว่าทั่วทั้งสวนเนี่ยจะมีประติมากรรมกระจายอยู่หลายจุดเลยและหนึ่งในไฮไลท์ครับที่พลาดไม่ได้ครับคือประติมากรรมรูปมือคนถือกรอบภาพครับกรอบนี้ครับจะหันออกไปทางทะเลพอดีครับทำให้เวลาเรามองผ่านกรอบเนี่ยนะจะเห็นวิวทะเลอยู่ตรงหน้าเหมือนเป็นภาพวาดจากธรรมชาตินั่นเองแต่ต้องมีแดดออกด้วยนะนี่ฮะเขาทำเป็นรูปมือนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนเฟรมรูปนะฮะจริงๆโหทะเลใสๆมีแดดนี่สวยมากนะฮะมันแบบใหญ่อ่ะอันนี้ก็เป็นสไตล์ขวดมินิมอลนะฮะจริงๆถ้าแดดออกนี่น่าจะสวยนะแบบมินิมอลอ่ะดูโอ้โหวันนี้ผมท้อใจฮะตรงนั้นมีประภาคารนะมีตึกที่อยู่อาศัยมันก็เป็นเมืองริมน้ำนะอะไรนะครับมีคนตกปลาแล้วเราต้องตื่นเต้นไหมเดี๋ยวเราจะไปอีกปาร์คหนึ่งนะนั่งรถบัสไปดีกว่าเพราะว่ามันใกล้ประมาณแบบจริงๆแค่10 กว่านาทีเนี่ยแต่ตอนนี้ฝนเริ่มเบาลงแล้วเริ่มอยู่ในระดับที่โอเคขึ้นแต่ว่าก็มืดพอดีนะก็ไม่ได้เห็นอะไรแล้วนอกจากตึกและแสงไฟ และอย่างที่ผมเน้นย้ำกับทุกคนเสมอนะครับในเรื่องของประกันการเดินทางนะครับเวลาเราเดินทางไปเที่ยวเนี่ยนะครับทั้งสภาพแวดล้อมที่เราไม่คุ้นเคยวัฒนธรรมของคนที่แตกต่างนะครับหรือแม้กระทั่งสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ครับรวมถึงปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะอาจจะทำให้เกิดสิ่งที่เราเนี่ยไม่คาดฝันขึ้นได้ครับและหลายๆเหตุการณ์นะครับเราก็ควบคุมไม่ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเกิดเหตุไม่คาดคิดที่ทำให้เราบาดเจ็บหรือว่าเจ็บป่วยนะหรือว่าต้องรักษาที่โรงพยาบาลครับทางชับเนี่ยก็ช่วยดูแลให้นะครับโดยคุ้มครองค่ารักษานะครับพยาบาลสูงสุดถึง6 ล้านบาทจะรักษาที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกก็ได้หมดเลยนะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเข้าเฉพาะโรงพยาบาลในเครือนะครับแล้วก็ไม่ต้องรอทำเรื่องเอกสารกับบริษัทประกันด้วยนะครับแถมยังสามารถขอความช่วยเหลือให้ช่วยหาโรงพยาบาลใกล้ๆหรือว่าเรียกรถพยาบาลก็ยังได้นะแค่โทรฮอตไลน์24 ชั่วโมงของทางพี่ชับนะครับเขาก็จะดูแลให้เลยนะหรือถ้าใครนะครับไม่อยากหาหมอที่ต่างประเทศนะครับอยากกลับไปหาหมอที่ไทยมากกว่าก็สามารถกลับมาหาหมอได้ภายใน3 วันหลังจากถึงไทยครับโดยทางชับเนี่ยก็จะดูแลค่ารักษาต่อเนื่องให้อีก21 วันเนี่ยนะหรือถ้าเราป่วยครับแล้วหาหมอที่ต่างประเทศมาแล้วก็รักษาต่อเนื่องได้อีก21 วันซึ่งทางชับเนี่ยนะครับก็ดูแลรักษาพยาบาลต่อเนื่องในไทยด้วยเช่นกันนะที่สำคัญครับพี่ชับเขาสะดวกเคลมไวแค่เตรียมเอกสารครบเรียบร้อยสะดวกมากๆครับนั่งรถเมล์ลงแล้วครับถึงแล้วนะครับนี่คือปิ้งผู่ปาร์คนี่ก็คือในเมืองแหละแล้วก็ตอนเย็นก็รถค่อนข้างเยอะรถติดเลยอ่ะเมืองนี้จริงๆจีนนี่คนเยอะเมืองนะฮะที่นี่มันจะมีเขาเรียกว่า Happiness Gate นะครับก็เป็นเหมือนกับเขาสร้างอารมณ์เป็นเหมือนประตูสู่ทะเลซึ่งมันก็เป็นตึกใหญ่ๆแล้วกลางคืนก็น่าจะเปิดไฟแหละเดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆกันนะฮะออกมาไม่ไกลนะครับจะเจอสวนสาธารณะริมทะเลอีกที่หนึ่งครับตรงนี้มีชื่อว่าสวนซิ่งฝูหรือแปลตรงตัวก็คือสวนแห่งความสุขนั่นเองนะเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2006 นะครับถูกออกแบบให้เป็นลานกว้างๆครับที่ยาวเลียบไปกับชายฝั่งเหมาะกับการเดินเล่นพักผ่อนชมวิวทะเลอะไรแบบนี้นะและจากตรงนี้ครับยังสามารถมองเห็นเกาะหลิวกงนะซึ่งเป็นเกาะที่เคยถูกใช้เป็นฐานทัพเรือมาก่อนด้วยนะแต่จุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของสวนแห่งนี้ครับคือประตูแห่งความสุขซึ่งเป็นอาคารทรงประตูโค้งขนาดใหญ่สูงถึง45 เมตรนะสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขและความเจริญรุ่งเรืองของเมืองฮะหลายคนเชื่อว่าถ้าได้เดินผ่านลอดประตูนี้ไปเนี่ยจะเป็นการเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับและแน่นอนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรมาตอนที่มีแสงนะฮะเรามาถึงตอนมืดครับก็อาจจะได้เห็นไฟของตึกเนาะแต่มันไม่เห็นทะเลนะสิเรามาถึงกลางคืนเนาะเป็นช่วงที่เขาเปิดไฟพอดีครับถ้ามากลางวันเนี่ยมันก็จะไม่มีไฟแบบนี้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเห็นวิวทะเลข้างหลังนะฮะแต่มากลางคืนก็จะเป็นอีกแบบนึงจริงๆข้างบนขึ้นไปได้ด้วยนะฮะมันมีแบบทางเดินอยู่ด้านบนแต่คิดว่าน่าจะปิดแล้วดูทรงเพราะกลางคืนก็ไม่น่าเห็นอะไรครับแต่ถ้ากลางวันก็จะเห็นเป็นทะเลแบบภาพที่ผมขึ้นให้คนดูอยู่ตอนนี้นะนี่ก็
ก็เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งที่มาเที่ยวได้ครับเวลามาหวยไห่โอเคครับเดี๋ยวจะไปที่สุดท้ายแล้วก่อนจะนั่งรถไฟกลับเนาะตรงนี้ก็จะมีย่านที่แบบว่าเป็นอารมณ์แบบตลาดเกาหลีฮะเพราะว่าตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันใกล้กับเกาหลีใต้จีนแผ่นดินใหญ่แล้วกันใช้คำนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวลองข้ามไปแล้วเรียกรถกันดูถึงแล้วนะฮะนี่คือตลาดเกาหลีเลยเนี่ยตรงนี้เป็นประตูทางเข้าข้างในเนี่ยในนี้มีหลายร้านนะครับใช้เป็นชื่อเกาหลีเลยก็มีเนาะแล้วก็ตอนนี้กำลังดึกๆมืดๆสว่างๆชื่อตรงนี้นะครับคือ Korean Music Square ก็เป็นตลาดนะฮะเกาหลีแล้วก็ข้างในนี้ก็จะแบบมีพวกร้านเกาหลีอะไรเงี้ยเต็มเลยเดี๋ยวเราจะหาข้าวกินด้วยก่อนที่เราจะนั่งรถไฟกลับนะฮะที่นี่คือหันเลอฟางโคเรียทาวน์ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่านี่คือศูนย์การค้าธีมเกาหลีแห่งแรกในจีนเลยนะถูกออกแบบให้มีสถาปัตยกรรมสไตล์เกาหลีดั้งเดิมโดยจุดเด่นของที่นี่ครับคือประตูลี่ซุยซึ่งเป็นทางเข้าหลักของที่นี่ครับสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือวัสดุที่ใช้สร้างประตูนี้นำเข้ามาจากเกาหลีด้วยนะส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นถนนคนเดินครับเต็มไปด้วยร้านอาหารทั้งจีนและเกาหลีเต็มไปหมดเลยนะบรรยากาศจะคึกคักมากๆนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะและเขาบอกว่าเมื่อปี 2023 เนี่ยครับมีนักท่องเที่ยวมาเยือนที่นี่เท่าไหร่รู้ไหมครับ10 ล้านคนเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเหมือนอยู่เกาหลีจริงหรือเปล่าแต่จริงๆร้านก็ผสมกันนะอันนี้ก็จะเป็นเกาหลีหน่อยนะฮะมีป้ายเขียนเลยเป็นชุดฮันบกโอ้ที่จริงถ้าเอาแค่ไฟสวยมากนะฮะเนี่ยข้างในก็จะมีร้านเป็นแบบสตรีทฟู้ดให้เราสามารถที่จะนั่งกินได้เรากินปลาดาวกันด้วยเหรอร้านย่างปลาดาวมีปูมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอันนี้ร้านหมูย่างเกาหลีนะครับเป็นแบบเตาปิ้งแต่ข้างในจะให้พวกเด็กๆมาแล้วครับตอนนี้เรานั่งร้านเกาหลีแล้วนะครับคนขายไม่รู้เป็นเกาหลีหรือเปล่าใช่ปะนี่อะไรซุปฟักทองนี่มีซุปฟักทองมาให้ก่อนจะได้นึกว่าน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มหวานกับโคชูจังใช่ไหมใช่ฮะอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมนี่อันนี้น่าจะเนื้อนะฮะไม่ธรรมดาอร่อยเลยโอเคเลยรสชาติแบบเกาหลีเลยอ่ะนะราคาก็ไม่แพงมากนะเท่าที่เห็นเดี๋ยวเราดูเช็คบิลอีกทีหนึ่งว่าแบบราคาประมาณเท่าไหร่สไตล์เกาหลีเนี่ยคือต้องมีคนมาทำให้นะร้านเกาหลีที่แบบดีๆหน่อยก็จะแบบมีคนมาปิ้งให้ทำให้เป็นเซอร์วิสหนึ่งของเขากินอิ่มเรียบร้อยครับออกมากำลังจะกลับชิงเต่าปรากฏว่าใช่ครับฝนหยุดตกแล้วครับตอนที่เรากำลังจะกลับ ไม่เคยเจออะไรยอดเยี่ยมเท่านี้มาก่อนตกทั้งวันนะครับพอกำลังจะกลับขึ้นรถไฟเท่านั้นแหละหยุดให้เลยทันทีที่จะกลับบ้านบ้าบอคอแตกเราขึ้นรถไฟกลับกันฮะก็นี่แหละครับ Korean Music Square ก็จะมีอาหารเกาหลีมีพวกแบบนี้ถ้าใครอยากกินเป็นสตรีทฟู้ดมันก็จะมีความผสมจีนญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยเดินจากตรงเมื่อกี้มา1 กิโลนะครับนี่ก็คือสถานีหวยไห่คือตอนเรามาเนี่ยเรามาเป็นหวยไห่อีกอันนึงใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นหวยไห่กลางนะครับก็วางรูทเที่ยวไว้ให้มันไปทางนู้นก่อนแล้วค่อยกลับมาถึงปุ๊บเนี่ยมาลงตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวหวยไห่เนี่ยก็จะตรงไปสู่
สถานีชิงเต่าเลยซึ่งใกล้โรงแรมเราก็จริงๆต้องบอกว่าคนที่มาเที่ยวชิงเต่าครับวันเดย์ทริปได้เนี่ยหมายถึงว่าวันเดย์ทริปมาเหวยไห่นั่งรถไฟความเร็วสูงได้นะค่ารถไม่เท่าไหร่ครับไม่ได้แพงมากหลักร้อยถ้าจำไม่ผิดนะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะก็จองได้เลยถ้านั่งแบบเป็น second class นะฮะก็นั่งสบายอยู่ประมาณ2ชั่วโมงถึงก็ออกเช้าๆกับมืดๆก็ได้อ่ะตอนนี้เรากลับรอบ20:40มันก็สามารถที่จะไปกลับในวันเดียวได้แต่ถ้าใครอยากชิลนะครับก็มานอนก็ได้แต่ว่าต้องมีแดดออกแหละ ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นนะนี่แหละฮะอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับอากาศนะครับการเดินทางเป็นเรื่องปกติที่เราจะประสบพบเจอกับสิ่งที่เราไม่คาดฝันนะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรทำประกันการเดินทางด้วยนะครับถึงจะไม่เกี่ยวอากาศแต่ถ้าเรื่องอื่นเกิดขึ้นเช่นเนี่ยฝนตกหนักขึ้นมาเราเกิดติดพายุหรืออะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่างน้อยก็สบายใจโอเคเรียบร้อยนะครับนี่คือเมืองเหวยไห่แบบไม่เห็นอะไรให้เห็นอะไรไม่รู้คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโปรแกรมของเราอะครับตอนก่อนเราจะมาทริปเนี่ยเราดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะว่าวีคเนี่ยเป็นวีคที่ไม่มีฝนตกเลยนะครับแต่ปรากฏว่าครับวันที่เราไปเหวยไห่เป็นวันเดียวที่มีฝนตกในทริปนะฮะแล้วเราก็เป็นวันเดย์ทริปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศที่แท้จริงแต่ถ้าถามว่าสถานที่แต่ละอันเนี่ยสวยไหมครับสวยมากนะถ้ารู้เลยว่าถ้ามีแดดมีทะเลไว้มันจะแบบดีมากนะครับก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เขาก็ recommend นะว่าควรมาเที่ยวนะครับเวลาคุณมารู้ชิงเต่านะครับก็สามารถวันเดย์ทริปมาที่ได้เลยนะและอย่างที่บอกครับว่าสุดท้ายนี้ครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนเดินทางครับเราต้องทำประกันการเดินทางด้วยนะครับผมก็จะไปเที่ยวทั้งทีนะครับให้พี่ชับดูแลนะฮะอย่าลืมนะครับกรอกโค้ด GWG18 รับส่วนลดทันที 18% นะครับและถ้าชำระเบี้ยประกันนะครับตั้งแต่500 บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับ e-voucher จากพาร์ทเนอร์ชั้นนำต่างๆสูงสุดถึง700 บาทนะครับโดยคุณนะฮะสามารถที่จะเลือกรับ e-voucher จากแบรนด์ที่คุณชอบได้เลยนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง31 มกราคม 2569 ครับใกล้ปลายปีแล้วนะครับจะไปเที่ยวไหนอย่าลืมทำประกันการเดินทางกับพี่ชับด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมดูพยากรณ์อากาศว่ามันไม่ตกนะครับไปจริงมันยังตกเลยดีนะตกไม่หนักลงทุกคนลองนึกภาพถ้าเกิดภัยแล้วแบบตกหนักถนนตัดขาดน้ำท่วมเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาไม่มีประกันการเดินทางชีวิตจะลำบากขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นทำเถอะครับก่อนไปเที่ยวจะได้สบายใจนะและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลยแล้วก็จบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปฮะ